ก็ได้มีการสำรวจเส้นแม่น้ำในหลายเส้นแม่น้ำเป็นหลายจุดนะคะของอยุธยาที่ดูว่าจุดไหนที่บ้านพักของบทรก็เป็นข่าวแล้วก็ไหนเส้นแม่น้ำสายเดิมคือคลองบางกอกคลองบางกอกใหญ่คลองบางกอกใหญ่คลองบางกอกน้อยก็เป็นแค่เส้นคลองที่เป็นชุมชนค้าขายแล้วก็มีบ้านนะคะเป็นบ้านงานค่อนข้างเยอะทีเดียวซึ่งตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะบ้านเลยเอาไว้นะคะค่อนข้างพอประมาณนะคะที่เป็นที่สร้างก็มีแล้วที่กำลังบูรณะก็มีนะคะแล้วก็ที่กำลังประดับค่ะก็มีนะคะเป็นบ้านเป็นขนาดใหญ่โตมากที่เห็นทางด้านในด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมีบ้านที่เราจะเข้าไปหลังหนึ่งชื่อบ้านของคุณหลวงประการนะคะเป็นบ้านที่อยู่แถวบางนานะคะซึ่งเป็นบ้านจากสถานการณ์การเกิดเหตุนะคะซึ่งกำลังอยู่ในตอนนี้เขาก็กำลังเปิดเราเขาจะเปิดเราให้ชมนะคะก็สวยงามมากก็ใช้วัสดุเดิมในการบูรณะหรือแปลงบ้านอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกมันของ องค์วิชัยประสิทธิ์ เก่าว่ามันกำลังมีเลย ข้างในก็เป็น จะไปทำ พระราชวังเดิมสมัยกรุงธนบุรี ซึ่งตอนนี้ตัวเจ้าของ สมัยพระเจ้าตากสินที่ปกครองนี่ไง ว่าเขาจะ นี่คืออนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน กำลังคิดอยู่ว่าจะไปทำร้านกาแฟ ท่านอยู่ที่นี่14 ปีกว่า 14 ปีกับ 151 วัน ทำเป็นร้านกาแฟทำเป็น มีป้อมวิชัยประสิทธิ์สร้างสมัยพระนารายณ์ควบคุมก่อสร้างโดยของยาวิชัยเย็น น่าจะนั่งไม่ดีได้นะคะเพราะว่าดูสถานที่ได้ดีมากเลยนะคะว่าตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ปากคลองบางหลวงนะคะหรือที่เดิมคือคลองบางกอกใหญ่เขาไม่ได้เรียกบางหลวงมาตั้งแต่เขาเพิ่งมาเรียกบางหลวงในสมัยพระเจ้ามงคลบุรีนะคะตอนที่พระเจ้ามงคลบุรีมาตั้งราชการอยู่ที่ธนบุรีเนี่ยนะคะก็มีการสร้างพระราชฐานที่ดินที่แก่ประเทศขุนนางนะคะพวกขุนนางที่เป็นสอนไล่ตามมาค่อนข้างเยอะบริเวณชายคลองนะคะตั้งแต่ปากคลองไปเรื่อยๆจนปรากฏว่าขนข้าวล่าค่ะโอ้ตลาดทูเคยมาไอ วัดปากน้ำด้วยนะคะวัดปากน้ำข้างหน้าใช่ค่ะนะคะแต่ว่าเดี๋ยวขากลับ อ๋อที่ว่าท่าน เคยเข้าไปในคลองอื่นในกรุงเทพนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่นี่เป็นหลวงพระยาลุชิโลมนเชนนะคะเป็นของรวมแบบว่าต้นไม้บางหมดเลยนะคะแต่จริงๆเนี่ยบ้านด้านในนี่ยังสมบูรณ์มากๆนะคะต้องไปหาทางเดินเข้าด้านในทางเท้านะคะจะเห็นว่ามีหนึ่งนะคะซึ่งสมัยก่อนนะเนี่ยเขามักจะเอาไว้เป็นเจ้าของบ้านตายแล้วร้อยวันนะคะแล้วก็คนก็เอาไว้เป็นเก็บของเป็นทางตลาดพูดเลย ผมเคยมาจากฝั่งถนนนะมีร้านอาหารที่ร้าน70ก็เสด็จข้าวล้อมหน้าผมก่อน ใช่ก็สร้างเจดีย์ใหญ่เนาะมหาเจดีย์ข้างในสวยมากเลยนะ ที่เราเห็นเป็นอย่างกระบอกนะคะมันจะเป็นโรงเก็บข้าวโกดังข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ประมาณ100 กว่าปีมาแล้วนะคะที่มีบ้านค่ะเจ้าของเนี่ยเป็นบ้านหลังนี้นะคะหลังคาสีฟ้าหลังนี้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยวันนี้สร้างในช่วงสมัยรัชกาลที่7นะคะรู้สึกว่าทายาทรุ่นหลังเขาอันนี้เขาเจ้าคนอยู่ตลาดพลูนะ ของหลังนั้นเป็นของเขาแต่อาจารย์เนี่ยล้างแล้ว
วัดปากน้ำเหรอฮะ การเดินทางเป็นการ นี่วัดปากน้ำภาษีเจริญเหรอฮะ ใช่ใช่เส้นทางเนี้ยที่ว่าพระเจ้าเสือเข้ามาค่ะด้านเนี้ยได้ อ๋อเหรอฮะพระเจ้าเสือเข้ามาจากนี่เลยเหรอฮะ เข้ามาในเนี้ยแล้วมันก็จะทะลุไปที่ จากอยุธยาเนี่ยนะฮะท่านมาเที่ยวถึงบางกอกเลยเหรอ ดูเรือ คนเจ้าดีด้วยนะคะตรงนี้นี่เป็นปากคลองภาษีเจริญนะ อัน คะ นี้ก็อีกอันนะอันนี้ก็ลัดล้อไปดำเนินทางสะดวกได้นะ ไปไหนฮะเนี่ย ไปดำเนินทางดำเนินสะดวกไปลาดบุรี จริงเหรอฮะ ทางเนี้ยคลองภาษีเจริญเนี่ย ไปถึง มหาวิทยาลัย ดำเนินสะดวกเลยเหรอฮะ คือบ้านหลังนี้เดี๋ยวเดินตอนขากลับก็ได้ค่ะขากลับก็ได้เดี๋ยวค่ะ เป็นบ้านแม่ยายของรัชกาลที่6 พระยาพันธีนฤเบศรเคยเข้าไปถ่ายรูปนะคะพระยาดูชินรีนะคะอันนี้เป็นวัดที่สร้างในช่วงรัชกาลที่3นะคะโดยตระกูลบุญนาคนะคะเจ้าพระยามหาวิชัยญาติเป็นเจ้าพระยามหาวิชัยญาตินะคะท่านบุญนาคสร้างถวายรัชกาลที่3เป็นวัดที่สมัยนั้นเนี่ยใหญ่โตมากๆมีพื้นที่รวมมาก วัดนวลนรดิต วัดนวลนรดิตสมัยไหนพี่เนี่ยสมัยรอไหน สมัยไม่ก็เก่าเป็น100 ปีอะนะ อายุเนี่ย100 กว่าปีแล้วนะมันไม่ใช่น้อยๆแล้วที่คุณประยุทธ์มาเรียนมัธยมอ่ะมปลายหรืออะไรอะที่เนี่ย จริงเหรอฮะ จริง ลุงตู่เราเนี่ยนะ ลูกตูแม่แม่พามาได้มาแถวนี้ไม่ถูกมีบ้านญาติอยู่ตรงแรกของแถวนี้แต่นี่จะขึ้นตรงด้านนี้ สีเขียวเยอะมาก อันนี้เป็นบ้านในสมัยรัชกาลที่5นะคะบ้านหลังนี้เนี่ยเจ้าของเดิมอาจจะไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่ามีคนดูแลอาศัยอยู่ตอนนี้นะคะรู้สึกว่าเขาจะมีรถขนาดนะคะมีโฆษณาอยู่ตัวหนึ่งที่เขามาถ่ายรูปในหลวงติดตรงขนาดมาเขามาถ่ายในบ้านแล้วโฆษณาอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้วอะเราเตรียมขึ้นที่นี่ก่อน หลังใหญ่ ท่านจะรับพระนามเป็นเรื่องสร้างอยู่เขารีโนเวทใหม่อยู่อีกรอบหนึงมันเลยฝนตกโอ้โห แต่ว่าจะเห็นจากในคลองแต่ไม่รู้ว่าเป็นบ้านใครนะคะเนี่ยเพิ่งเนี่ยคุณนพพลมาเที่ยวในคลิปเมื่อครั้งที่แล้วใช่ ตอนนี้รถไฟฟ้าลงปุ๊บมันจะมีคนญี่ปุ่นในโฉนดอะเขียนว่าคือหลวงผู้รับประกาศ แต่ว่าอันนี้ผมซื้อจากเขารุ่นหลานเนี่ยหลาน ซึ่งหลวงคุระประการนะ เราจะเห็นว่าบ้าน อ๋อรัชกาลที่6ปลายๆอะ ก็คือเอารูปแบบลวดลายของบางถิ่นมาใช้ค่อนข้างเยอะซึ่งจริงๆเขาเรียกกันว่ายุควิกตอเรียนโกธิกนะคะยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย วิกตอเรียนโกธิกรัชกาลที่5 แต่ว่าร ถไฟฟ้าเห็นด้วยรถไฟฟ้า ที่6เนี่ยช่วงที่นักล่าอาณานิคม2 ยักษ์ใหญ่ฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยสงบศึกกันแล้วเซ็นสัญญาสงบศึกกันแล้วก็เลยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างบ้านเพื่อให้มีรูปแบบสีลายทัดเทียมยุโรปมีรูปยุโรป อ
ให้มันแน่นขึ้น จะตีกำแพง ประมาณ2 เมตร ไม่มีฝ้าเพดาน ตอนนี้ได้ถึงประมาณขั้น ไม่มีการแบ่งระดับด้วยนะ ใช้วิธีการทำเป็นธรณีประตูเอา รองเท้าก็สวย แล้วก็ข้างบนก็ระบายอากาศด้วยเกล็ด เห็นว่าสมัยรัชกาลที่ 4 กับสมัยรัชกาลที่ 6 ฮิตนิยม หัวบันไดช่องแสงบันไดดูฝ้าเพดานจะมีไม้มอกระหว่างคราวโครงประตูกับพื้นให้กับผนัง เท่นะพี่เนาะ ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็ล็อกเลยแบบหมุนแล้วแบบไม่รู้ วันนี้คนไกล สมัยก่อน แล้วสีก็สวยอ่ะสีออกสวยเนี่ยไอ้เนี่ยโอ้โหรีบเลย อันนี้บานเปิดด้วยนะฮะ มีทั้งบานเปิดด้วยนะ แล้วก็ในบานเปิดมีบานกระทุ้งด้วยเนาะ ในบานเปิดมีบานกระทุ้งด้วย จะเปิดก็ได้จะกระทุ้งก็ได้ ให้เลือก2 ออปชั่น แสงแดงลง อันนี้เป็นดีไซน์เก่านะชายคาหลังคาเนี่ยแต่ว่ามาทำใหม่ใช้เหล็กใช้ไม้ใหม่ ก่อนนี้คลาสสิกโบราณนะตอนเด็กๆยังเห็นอยู่เลยแบบนี้ สมัยรัชกาลที่ 6เลยนะ ครับผม โครงสร้างนะมีธรณีประตูด้วย นี่คือกันอะไรเนี่ยกันขโมยเหรอ มีมานานแล้วนี่ เวลาที่เราทาสีประตู อันนี้เป็นดีไซน์ใหม่ ของเก่าเป็นดีไซน์3 ขั้น ยกขึ้นมา ต่างกันได้ก็คือสี น่าจะเป็นกันนกตัวนี้เขา อ๋ บ อ อก เนี่ยเหรอคะของเก่าเหมือนกันเหรอคะ ใช่พี่เขาบอกน่าจะกันนกน่าจะนะไม่ใช่กันขโมยหรือว่ากันยุง เจ้าของเขาบอกว่าน่าจะเป็นกันนกเพราะว่าเมื่อก่อนคงไม่ใช่ขโมยหรือว่ากันยุง ยุงคงกันไม่ได้แน่ๆแน่นอนเราคงกันนก แต่ยกนะว่าอันนี้ไม่ใช่กระจกสีนะคะ เป็นกระจกเขาเรียกกระจก รัชกาลที่ มีเป็นกรรมวิธีการผลิตที่ผลิตได้แต่สมัยช่วงเป็นยุคยาแล้วก็ต้องปรุงนะคะโบสิกเท่านั้นนะคะตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะการกรวดต้องใช้นะคะ อันนี้เขาจะใช้ตะกั่วมือนะคะ 50 53 54
พี่ครับนี่วัดอะไรนะพี่อับสรสวรรค์ขอบคุณมากครับหอพระไตรปิฎกวัดอับสรสวรรค์ก็ย้ายจากทหารนะฮะไปอยู่กระทรวงต่างประเทศไปเป็นผู้ไทยประจำญี่ปุ่นแล้วเมื่อก่อนเนี่ยนะที่ตรงนี้เราอยู่ตอนนั้นประมาณ5 ปีมาแล้ว เรายังคุณแม่ยังอยู่ก็ยังไม่ได้แบ่งกันในพี่น้องก็ต่อไปนี่ด้วยก็เมื่อก่อนนี่เป็นบ้านสไตล์นี้อยากตรงนี้เก่าตรงนี้บ้านของคุณทวดใหญ่แล้วก็ผุมากเลยต้องซ่อมเยอะมากเลยแล้วตอนนี้พอทีแรกนี่ก็ไม่มีใครเห็นเพราะว่าข้างหน้าเป็นห้องแถวที่ทำเป็นผู้บริโภคคือว่า ตอนแรกยังไม่ได้เป็นพื้นที่ทำสถานีใต้ดินก็ยังเป็นตึกแถวบางเป็นเขาขายอยู่ตั้งนาน ที่ก็เลยเป็นแบบว่าก็เลยเห็นบ้านขายโถแล้วก็เป็นบ้านเสร็จแล้วนะใต้เนี่ยเอามาที่เราอยู่2 อุโมงค์มาจากที่ไหนใจ ค่ะค่ะ ไปกลับนะ ค่ะ อันนี้ข้างหน้าซึ่งเป็นที่เรียนคืนนะก็เหมือนกับเขาซื้อไปแล้วแต่ว่าเราก็ยังเจอส่วนที่เป็นหลอนเขาเรียกหลอนสีขาวเพราะว่าข้างล่างเป็นโมเนี่ยตรงนี้เราก็ยังมีที่จะทำให้เราทำอะไรไม่ได้ยากมากเลยหลอนสี ข้างหน้านี้ อันนี้ใช่ของเราอันนั้นไม่ใช่แต่ว่าเวลาจะทำอะไรเนี่ยต้องขออนุญาตยากลำบากมากแล้วผมก็บอกอุโมงค์ครับแต่ความจริงมันลึกมากไปประมาณ30 เมตรแล้วก็ห่วงนี้รอดไม่นานมานะเพราะขนาดที่แล้ว โอ้30 เมตรยังจะกลัวตอกเสาเข็มไปทะลุหลังคาอุโมงค์เขาอีก ใช่ก็เถียงกันอยู่เนี่ยแบบ3 เมตร 5 เมตรเสาเข็มอะไรเนี่ย เสาเข็มมากเลยที่ไหนจะเกิน5 เมตรได้หรอ แล้วนี่กระเทือนไหมคะหรือไม่กระเทือนเลย ก็ยังไม่ได้ท คนทหารอย่างเงี้ยนะแต่ปรากฏว่าเขาตอนก่อสร้างเนี่ยเดี๋ยวเดินดูรอบบ้านเนี่ยจะเห็นว่ามันมีป้ายติดอยู่ตามขอบไม้มันมีอะไรที่ไม่ได้ทำเป็นของอาหารเนี่ยมันเป็นที่ตอนที่ก่อสร้างอ่ะมันจะส่งเจ้าหน้าที่มาวัดบ้านหลังเนี้ยเป็นตัวมาประมาณ106 ปีเลยประมาณหัวเอียงนะฮะมาเป็นร่องมาเป็น ำก็เอาใจใส่ มาดูแล้วตอนที่ก่อสร้างเนี่ยสั่นมากเลยเป็นแบบว่าเรานั่งอยู่ในบ้านเราอยู่ที่บ้าน ตอนก่อสร้างรถไฟฟ้าใต้ดินบ้านสัน ชั้น โอ้กระเทือน ตอนเขาเจาะอุโมงค์ สั่นมากสั่นน้อยไม่เคยบอกสั่นขนาดนี้ไม่ได้นะมันสั่นเยอะอะเราก็ยัง จากสนามชัยมาที่อิสรภาพ แรงเป็นอย่างแต่ว่าถ้าเขามาซ่อมให้บางแห่งอะมันเป็นล้าวต้องแต่ว่าพอคนเป็นห่วงมันเป็นที่เวลาถูกรถวิ่งมันแย่ใหญ่เราไม่ถูกนี้ใช่ไหมตอนที่ ตอนก่อสร้างนี่รุนแรงมาก ตอนก่อสร้างบ้านเคลื่อนไหวบ้านสันนะ เป็นไม้สักทองนะคะ ไม้สักทอง 4 ห้องแล้วก็มันก็เหมือนเดิมทุกอย่างนอกจากห้องน้ำที่เราต่อห้องโน้นเลย ต่อห้องน้ำเพิ่มมาจากของเก่า ที่จริงน่ามีภาพโชว์ก็ได้นะคะ เป็นภาพนิ่งว้าว โอ้เพิ่งโดนขโมยขึ้นบ้าน ไม่ได้แล้ว เพิ่งโดนขโมย
ตอนนั้นคุณอยู่ด้วยใช่ไหมคะ อยู่ตอนกลางวันไม่ได้ กลางวันด้วย ไม่เอาไปข้างนอกเลยซื้อของแต่ลูก ใช่ใช่ใช่กลางวันที่สุดเลยนะ ตอนนั้น เรียกว่ากะว่ากลางวัน ก่อนปลายปีที่เขาปล่อยนักโทษเยอะ ผู้ตายยืนโน้ก็สัก2 ปีนะสองปี โอ้สันนิษฐานว่าช่วงหนึ่งปล่อยนักโทษเยอะ บอกว่าได้แล้วนะเขาหาตัวคนนี้เผื่อจะรู้เป็นใครดูจากลายมือเพราะว่ามันลายมือมันติดอยู่ที่กระจกกองพิสูจน์หลักฐานแบบชัดมากเลยใหม่ๆสดๆคือมากของไม่ได้ ก็ตามไม่ได้เลย ของเราคงไม่ได้แล้วใช่ไหม เสียดาย เสียใจด้วยเสียใจ เชิญชมได้เดี๋ยวค่อยถามใหม่อีกรอบนะ คุยไม่ได้อยู่อาศัย ตรงนี้ดูอยู่หลังเลยเมื่อก่อนนี่คุณแม่อยู่ประมาณตอนท่านเสียไปประมาณ5 ปีแล้วนะตอนนี้เราก็เลยเก็บของเอาไว้อะไรแล้วเราก็ยังอยู่หลังเก่าที่เราเคยอยู่ตรงก่อนนี้ อันนี้มีมุก2 ด้านนะคะ อันนี้เป็นมุกสีด้านหนึ่งแล้วก็มีจั่วประดับด้วยลวดลาย ขอโทษครับท่าน สมัยก่อนที่บอกว่าต่อเติมห้องน้ำเนี่ยยุคเก่าเขาใช้ห้องน้ำยังไงครับ ไม่เห็นได้รู้สึกว่าเราไม่เห็นตอนเป็นห้องน้ำเก่าอ่ะคือจำไม่ได้แล้วลืมเล่าอีกอ่ะนี่เป็นว่าอย่างนี้ตรงใต้ถุนนี่นะคะมันจะเป็นประมาณนี้นะแล้วเวลาเข้าไปเราต้องก้มๆอย่างนี้นะเขาบอกว่าคนแถวนี้เราบอกว่าสมัยสงครามนะก็จะมีระเบิดใช่ไหมมาลงเรื่อยคนก็มาที่วัดราชสิงห์ารามมาหลบไปบางคนก็มาขอหลบแล้วเรื่องไอ้ตอนสงครามเนี่ยนะก็มีเรื่องก็เลยตรงนี้นะถ้าใครอยู่แถวตรงตัวนี้จะมีสามแยกไฟฉายรู้จักไหมสามแยกไฟฉายเนี่ยนะเขาบอกว่าสมัยสงครามนะเขาเอาไฟฉายใหญ่ๆมาคอยส่องดูเครื่องบินนะที่จะมายิงระเบิดนะแล้วพอตอนหลังเห็นรูปด้วยนะเป็นรถทหารนะรถบรรทุกทหารใหญ่ๆแล้วเขาขนไฟใหญ่มาแล้วก็บอกเอามาไว้แถววัดยางนะติดตั้งแถววัดยางเขาก็เลยเรียกสามแยกไฟฉาย อ๋อ ได้ความรู้ขอบพระคุณมากเลยครับ ได้ความรู้เยอะเล แต่ ย บ้านใหญ่ๆนี่ทุบไปหมดแล้วเรียบร้อย บ้านใหญ่นะคะพอตอนหลังซ่อมไม่ไหวนะมันก็มีแบบต่างจังหวัดนะคะอยุธยาหรืออะไรอย่างเงี้ยมาซื้อแล้วเขาก็ชะลอไม่ได้ยกไปข้างหลังนะถอนแล้วก็ไปสร้าง ยุคเก่าเขาจะไม่ตอกตะปูนะคะเขาจะเข้าดินเข้าสลัก ใช่ชะลอนี่เข้าจั่วเสียบเขาสมัครแต่รู้สึกมันไปไกลเกินไปนะชะลอไปอะไรเงี้ยก็มี ก็ยังไม่ชัดเจนนะว่าเมื่อก่อนเขาใช้ห้องน้ำยังไงนะครับ ใช่ไหม ใช่ก็เหมือนละครกงกรรมไปต้องไปฉี่อะไร ข้างนอกใช่ไหมฮะ ใช่ แล้วฮะ ที่ว่าจะต้องมีข้าทาสบริวารเดินไปเป็นเพื่อนไง ใช่ไหมอ๋อผมไม่เคยดูแล้ว ดูไม่จบอ๋อเหรอฮะ ถ้าเราอ่านประวัติศาสตร์อะไร ใช่ไหมฮะอ๋อ หรือว่านู่นเจ้านายก็มีกระโถนนะ ใช่เพราะว่าเห็นผมเคยไปที่พี่มานเมฆก็บอกว่าจะมีกระโถนให้กับเจ้านายแล้วก็เป็นผ้าม่านกั้นถูกไหมครับเป็นฉากกั้นถูกไหมฮะ ใช่แต่อันนั้นมันคงดั้งเดิมมากเลยก็เหมือนอย่างเวลาเราไปยุโรปนะฮะที่ฝรั่งเศสก็ไม่มีห้องน้ำ ใช่ไหมฮะ สมัยก่อนไม่มีห้องน้ำเขาก็ต้องกั้นแบบนี้แล้วเอาไปทิ้งอะไร อ๋อ อย่างเงี้ย ละครกงกรรม ต้อง เนี่ย เป็น เนาะ ยุคหลังต่อมาถึงจะค่อย อ๋อ ๆพัฒนา อันนี้สร้างเสร็จสมัยรัชกาลที่เท่าไหร่ฮะ สมัยรัชกาลที่5นี่แหละ เสร็จรัชกาลที่5ใช่ไหม คุณปู่นี่นะอยู่5รัชกาลนะฮะ โอ้โห5แผ่นดินเลยนะ สิ้นรัชกาลที่9 โอ้ ตอนต้นๆเนี่ยตอนนี้2512ก็เป็นคน5แผ่นดิน โอ้ครับผมพญาอะไรนะ พญาพลตรีพญาอินทรวิชิต พลพญาพลตรี เป็น อินทรวิชิตโอ้ ร้อยกว่าเพราะว่าตอนที่แต่งงานนี่ก็ประมาณยังไม่ถึง30เลยสมัยก่อนแต่ว่าที่เราไปอยู่ที่นี่มานานนะคะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเขามีบ้านตรงบ้านพักอยู่ตรงสาทรนะครับ ผม ตรงริมคลองนะเมื่อก่อนนี่เราจำได้ตอนนั้นเล่นไปเล่นอยู่เป็นติดกับสถานทูตรัสเซีย ครับ แล้วก็เป็นที่กว้างวิ่งเล่นสนุกเลยค่ะสำรวจกันข้างหลังมีคลองมีเคิร์มอะไรอยู่ในบริเวณบ้าน แล้วนี่ต้องระวังปลวกไหมคะ ปวดมาฉีดทุกเดือนแต่ว่าก็ยังมีนะสู้มันไม่ค่อยไหวนะขนาดมาทุกเดือน นี่ขนาดสักทองใช่ไหมยังเอาไม่อยู่นะฮะ เอาไม่อยู่ ชื้น แต่เอาสัตว์ทองนี่มันไม่ขึ้น ดิน บางทีไม่ได้คืน พื้นนี่คือ
ยกขึ้นเพราะว่าต้องการกันความชื้นด้วยหรือไม่กันความร้อนด้วยเนาะใช่ไหมครับ บ้านไทยมันก็แบบ ใช่ครั นี้ บ แหละ ให้ความร้อนมันผ่าน ไม่ปกติเขา ไล่ความร้อนความชื้น ถ้วยชามอะไรมันพระที่นั่งวิมานเมฆไงแล้ว ครับ พระที่นั่งวิมานเมฆไงที่พระพันปีหลวงท่านไปรื้อเจอ อ๋อ ยาวนานอันนี้เป็นคุณที่มีค่อนข้างจะลืมอีกแล้วมันเรา การผสมผสานระหว่างอาหารเราจะทำได้เราสร้างสิ่งนี้ต่างๆจริงๆแล้วซึ่งในสมัยที่สร้างเนี่ยจะมีที่สร้างเนี่ยชอบสเต็ปอันนี้ใช่ไหมอ๋อมัน พลตรีพระยาอินทรวิชิตวิชิต